คุณหนูมู่หลงถูกพิษแถมยังเป็นพิษกัดกระดูกโชคดีที่ยาของท่านอาจารย์สกัดพิษได้ถึงตอนนั้นค่อยใช้กำลังภายในดูทุกอย่างก็น่าจะเรียบร้อยร้อนจังร้อนจังแม่นางมู่หลงไม่เหมาะอย่าไม่ใช่สิแม่นางมู่หลงทำแบบนี้ไม่ได้แม่นางมู่หลงไม่เหมาะอย่าร้อนจังไม่เหมาะแม่นางมู่หลงท่านอย่าขยับสิพิษกัดกระดูกกลามไปทั่วตัวแล้วเทพเสียนมาก็ช่วยท่านไม่ได้เขาจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงไม่สินี่ต้องเป็นภาพลวงตาจากพิษแน่เขาคิดจะทำอะไรหรือว่าเขาจะล่วงเกินแล้วข้าดูดพิษให้ท่านหมดแล้วพักฟื้นอีก2 วันก็หายพึ่งกูของท่านอาจารย์นี่พึ่งกูบินนวลดั้งดวงดาวท่านอาจารย์กำลังส่งข่าวให้พวกเราแล้วทำไมท่านอาจารย์ไม่กลับมาบอกเองไปดูกันเถอะปล่อยข้านะเสี่ยวจิ้วปล่อยนางพี่ต้าเซิงเพิงต้าเซิ่งคิดไม่ถึงว่าเจ้าจะเป็นคนคลั่งรักจะช่วยคนในอ้อมกอดเจ้าแล้วยังคิดจะช่วยคนในมือข้าอีกแต่ตอนนี้เจ้ายังเอาตัวไม่รอดเจ้าช่วยใครไม่ได้หรอกเผิงต้าเซิงระวังหากเจ้ากล้าแต่ต้องเสียวจิ้วแม้แต่นิดเดียววันนี้ข้าจะฆ่าเจ้าให้ได้ช่างปากดีนักนะปล่อยเสียวจิ้วเพิงต้าเซิ่งส่งยกวิญญาณมาพี่ต้าเซิงอย่าไปฟังมันส่งมา
出路。 ข้าอยากจะรู้นักว่า เจ้ามีฝีมือแค่ไหน ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ทำไมไม่เห็นเงาท่านอาจารย์เลย ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ แม่นาง ฆ่าพวกมันให้หมด อย่าให้เหลือรอดแม้แต่คนเดียว ขอรับ ไอ้หนูเพื่อเอาชนะข้าเจ้าถึงกับลมปราณแตกซ่าน รอจนเจ้าสูญเสียกำลังภายในจนหมด เจ้าก็ไม่ต่างกับวัวควายที่รอถูกเชือด พูดมากทำไม พี่ตาเซิง ยอมแพ้ซะ ข้ายังไม่ พี่ตาเซิง แม่นางเซียวเอ๋อเจะไปก่อนไม่ต้องห่วงข้า จะอยู่ก็อยู่ด้วยกัน จะตายก็ตายด้วยกัน ไม่ไป ทางนี้ หยุดนะ แม่นางจะไปก่อนข้าระวังหลังให้เอง เซียวเอ๋อ ปล่อยข้า ปล่อยข้า พี่ต้าเซิง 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 เสี่ยวจิว พี่ต้าเซิง เสี่ยวจิ้ว เผิงต้าเซิ่ง ท่านประมุขขออยากไว้ชีวิตเจ้า เจ้ากลับหล่นหาที่ตายเอง ตอนนี้เจ้าต้องทนดู หญิงที่รักตายต่อหน้าต่อตา รสชาติเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าปล่อยนาง อย่าเปล่าประโยชน์เลย โซ่ทะลวงฟ้านี้ใช้ล็อกเส้นลมปราณผู้ฝึกยุทธยิ่งเจ้าดิ้นรน มันยิ่งกัดกินกระดูก และเลือดเนื้อเจ้า แทนที่จะเสียแรงเปล่า สู้เจ้าดูให้ดี ดีกว่า ว่านางตาย เพราะเจ้าอย่างไร จะปล่อยนาง
พี่ตาซึ่ง เสี่ยวจิ้ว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 ข้าขอร้องล่ะ อย่าทำอะไรนาง ข้ายอมรับปากเจ้าทุกอย่าง อะไรก็ได้ทั้งนั้น งั้นหรือ ควักหัวใจออกมา เป็นกับแกล้มให้ข้า พี่ตาซึ่งอย่า เสี่ยวจิ้วพี่ตาซึ่ง พี่ต้าเซิ่งต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป ดึงขึ้นมา เผิงต้าซึ่งเจ้าดูสภาพเจ้าตอนนี้สิเจ้าเหมือนหมาตัวหนึ่งเลย กินมันเข้าไป กินมันเข้าไป กิน
จะบ้าไปแล้วหรือรีบลุกขึ้นพ่อแม่เสี่ยวจิ้วล้วนถูกพันเข้ามาสังหารจอมยุทธน้อยไม่เพียงช่วยชีวิตข้ายังแก้แค้นแทนครอบครัวข้าด้วย หากจอมยุทธน้อยไม่รังเกียจเสี่ยวจิ้วปราดนาคอยปฏิบัติเป็นทาสสลับใช้คือตอบแทนผู้มีพระคุณ พี่ตาเซิงวางใจเถอะเสี่ยวจิวจะตามหาหมอเทวดาทั่วล่ามาช่วยท่านต้องมีคนรักษาโรคของท่านหายแน่ ตอนนี้ศัตรูตายไปแล้วแก้แค้นสำเร็จแล้วหลังจากนี้จะมีแผนอย่างไร ย่อมต้องติดตามพี่ตาเซิงอยู่แล้วท่านไปไหนเสี่ยวจิ้วก็จะไปนั่นทำไมจะพูดจะไร้มารยาทเช่นนี้ดูถูกคนอื่นหงหง ท่านพี่ข้าผิดไปแล้วเสี่ยวจิ้วก่อนนิ้วนี้มอบให้เจ้ายิ่งไปกว่านั้นข้ามีคนในใจอยู่แล้วต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป ข้าต้องรอดให้ได้ความตายมาเยือนถึงตัวแล้วยังจะเพ้อเจ้ออยู่อีกสหายพ่อข้าเคยกล่าวไว้คำหนึ่งว่าการมีชีวิตอยู่คือทุกสิ่งวันนี้ข้าขอมอบคำนี้ให้เจ้า เผิงต้าเซิงจงมีชีวิตอยู่ให้ดี หวังว่าเราจะได้พบกันอีก ตาเซิงอาจารย์มีคำขอเพียงข้อเดียวต้องรอดชีวิตกลับมาให้ได้เป็นไปไม่ได้พลังวัดของเจ้าหมดสิ้นแล้วเป็นไปไม่ได้นี่คือปรากฏการณ์ดาบสะเทือนฟ้าใครกันมีฝีมือถึงเพียงนี้ท่านปู่ให้เจ้าทำงานแค่นี้ทำไมถึงเรื่องมากนักเหตุใดปรากฏการณ์บนฟ้าถึงแปลกประหลาดเช่นนี้มีคนใช้เจตจำนงดาบดึงดูดพลังปราณฟ้าดินยืมสายฟ้าเสริมอนุภาพดาบวิชาระดับนี้ในโลกนี้มีไม่กี่คนที่ทำได้แย่แล้วอาจารย์มีภัยวันนี้คือวันตายของเจ้าเผิงต้าซึ่งรับความตายซะกรอดทมิเทียนจีบัวถังพิโรธเจ้าคือผู้อาวุโสสำนักถังฉางเซิงในเมื่อรู้ฉายาของปู่ผู้นี้แล้วยังไม่รีบคุกเข่ารับความตายอีกอาวุธลับสำนักถังอันดับหนึ่งในใต้ล่าหากข้าอยากชนะเกรงว่าคงไม่ง่ายนักอย่าตามไปช่วยคนสำคัญกว่าเร็วเข้าธิดาศักดิสิทธิ์ท่านฟื้นแล้วพบศพอาจารย์หรือยังบรรจุเรียบร้อยแล้วหมู่เซียวล่ะหมู่เซียวอยู่ที่ไหนทูตศักดิสิทธิ์มู่นางเป็นอะไรเจ้ารีบพูดมาธิดาศักดิสิทธิ์ทูตศักดิสิทธิ์มู่กลับมาแล้ว
เซียวเอ๋อเซียวเอ๋อเซียวเอ๋วทั้งสองท่านคือ อมิตาพุทธ อ่านมาฉายาเหลียวเต๋ว ท่านที่อยู่ข้างอาจมานี้ คือนักพรชิงซูวี แห่งสำนักอูตัง เราสองคนพาสิทธิ์เดินทางไปกูซูบังเอิญช่วยแม่นางท่านนี้ไว้กลางทาง ขอบคุณทั้งสองท่านที่ช่วยชีวิต แม่นางไม่ต้องมากพิธี เราสองคนยังมีธุระต้องจัดการ ขอตุลาไปก่อน อมิตาพุทธ น้อมส่งทั้งสองท่าน รีบพาเซียว ออกไปรักษาเร็วเข้า แปลกจริงแปลกประหลาดแท้ ไม่ใช่สิผู้อาวุโสทัง พี่น้องของข้าเป็นอย่างไรบ้าง ตั้งแต่เขากลืนวิญญาณหยกนั้นเข้าไป พลังปราณในร่างเขาก็ลุกโชนดังไฟลามทุ่ง ไม่อาจควบคุมได้ หากเปลี่ยนเป็นผู้อื่น เส้นชีพจรคงถูกแผดเผาจนพรุนไปหมดแล้ว แต่ทว่าเขาไม่เพียงไม่ถูกแผดเผาจนพังทลาย กลับยิ่งเต็มเปี่ยมมากขึ้น มีทีท่าว่าจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ท่านหมายความว่าพี่น้องข้าปลอดภัยแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ ตรงกันข้ามเลย ตามลักษณะชีพจรของเขา มีคำอธิบายเพียงอย่างเดียว คือภายในร่างกายของเขากำลังหลอมรวมพลังปราณจากวิญญาณหยก หากพลังปราณถูกปลดปล่อยออกมาจนหมด เขาจะถูกพลังปราณสะท้อนกลับ เส้นชีพจรขาดสะบั้นและตายลง ข้าสกัดจุดชีพจรสำคัญของเขาไว้แล้ว แต่ก็ยืดเวลาได้เพียงไม่กี่วันเท่านั้น ท่านปู่พลังปราณนี้ช่วยเพิ่มตบะไม่ใช่หรือ เหตุใดเขาถึงยังมีอันตรายอีก ใช่สิ ไม่ผิด สามารถเพิ่มตบะได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป ช้าๆสิ แต่เขาเพิ่มพลังปราณอย่างรวดเร็ว นี่เปรียบเสมือนสิ่งใดกลืนพุทราทั้งลูก ดึงต้นกล้าให้โตเร็ว มากไปย่อมส่งผลร้าย อีกทั้งเขามีชีพจรขาดแต่กำเนิด ช่างเคราะห์ซ้ำกรรมซะจริงๆ ผู้อาวุโสถังข้าแค่อยากรู้ ท่านมีวิธีรักษาหรือไม่ ตามวิชาแพทย์ของข้าแล้ว นั่นหมดหนทางเยียวยาแล้ว แต่ถ้าเขารีบกลับไปที่สำนัก ให้ท่านอาจารย์ช่วยดูให้ อาจจะยังมีทางรอด มิเช่นนั้น ต่อให้เป็นเทพเซียนจุติลงมา ก็คงหมดหนทาง เสี่ยวจิว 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 เป็นตายอยู่ที่ลิขิตฟ้า ก็ต้องดูว่าเขาจะเลือกอย่างไร วิญญาณของอาจารย์บนสวรรค์จะต้องคุ้มครองพวกเราแน่ เขาคุ้มครองพวกเรา แล้วใครจะคุ้มครองเขาเล่า หนีเลือดที่พันขมาได้ก่อไว้ ต้องชดใช้ด้วยเลือด ชดใช้ด้วยเลือด เสี่ยวจิว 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 เจ้าอย่าไปนะ เ
อย่าไปนะ เสี่ยวจิว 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 เสี่ยวจิวอย่าทิ้งข้าไป เสี่ยวจิว เสี่ยวจิว อย่าทิ้งข้าไป เสี่ยวจิว อย่าทิ้งข้าไป เสี่ยวจิว บางทีข้าอาจไม่มีวันได้เป็นคนในใจท่าน แต่ถ้าอย่างน้อยในตอนนี้ข้าก็เคยเป็นคนที่ท่านคิดถึง ต่อให้เป็นแค่ตัวแทน ก็เพียงพอแล้ว ข้ามีคนในใจอยู่แล้ว แม่นางคงไม่ได้ชอบเขาเข้าแล้วกำมัง ไม่ปิดบังเลยนะ อาจารย์บอกข้ามาตั้งแต่เด็กว่าข้าเกิดมาพร้อมชีพจรขาดสะบั้นถูกกำหนดให้เป็นคนอายุสั้น เผิงต้าเซิงมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ดีนะ หวังว่าเราจะมีโอกาสพบกันอีก ตาซึ่งเป็นอย่างไรบ้าง เขายังไม่กลับเขาอู้หูซานอีกหรือ ยังไม่กลับ เอาแต่ขังตัวเองกินเหล้าอยู่ในห้อง ไม่ยอมพบใครเลย เช่นนี้จะทำอย่างไรดี ข้าไปดูเขาเอง เจ้าอย่าเพิ่งเข้าไปกวนเลย เรื่องนี้กระทบกระเทือนจิตใจเขามาก ให้เวลาเขาคิดทบทวนหน่อยเถอะ เจ้าลิงทมนยังจำสัญญา1 เดือนกับอาจารย์ได้หรือไม่ ท่านอาจารย์ เจ้ายังจำอาจารย์คนนี้ได้หรือ ข้าขอถามเจ้า รู้ตัวหรือไม่ว่า เจ้าเหลือเวลาอีกไม่กี่วัน สิทธิ์ทราบดี แต่เจ้ากลับติดบ่วงรัก จนแทบจะลืมไปแล้วว่าตัวเองเป็นใคร อาจารย์พูดถูกหรือไม่ อาจารย์เรื่องนี้ก็ปิดท่านไม่มิดจริง ๆ ยาที่เจ้าพกตอนลงเขาคงกินหมดแล้ว วันเกิดอายุ20 ปี ก็ใกล้เข้ามาทุกที ไม่รักชีวิตแล้วหรือ ท่านอาจารย์ ตอนนี้ข้ายังกลับไปไม่ได้ เช่นนั้นท่านลองหาวิธีดู ช่วยแก้ดวงอายุสั้นให้ข้าทีเถิด เจ้าคิดว่าอาจารย์เป็นเทพเซียนหรือ ชะตาฟ้าลิขิตกำลังคนจะฝืนได้อย่างไร สิ่งที่อาจารย์ทำได้ ก็แค่พยายามต่ออายุให้เจ้า ต่ออายุเจ้าเข้าใจหรือไม่ ท่านอาจารย์ ท่านเอายาที่ให้ข้าก่อนลงเขา เตรียมเผื่อให้ข้าอีกสักหน่อยเถิด 3-5 เดือนก็พอแล้ว เจ้าคิดว่าบัวหิมะคุณหลุนที่ใช้ปรุงยา ปลูกอยู่หลังบ้านเราหรืออย่างไร เพื่อการลงเขาของเจ้ายาพวกนี้อาจารย์ใช้เวลาเก็บรวบรวมถึง3 ปี ตั้ง3 ปีกว่าจะหามาครบ เช่นนั้นหากข้ากลับสำนัก ภายใน3 ปีก็ลงเขาไม่ได้แล้วสิ ย่อมไม่ใช่ลงเขาไม่ได้3 ปี แต่ชั่วชีวิตนี้เจ้าลงเขาไม่ได้อีกแล้วต่างหาก เหตุใดกัน เมื่อคำนวณจากดวงชะตา หลังอายุ10 ปีคือเคราะห์ถึงอาจของเจ้า หากอยู่ภายในสำนัก อาจารย์ยังใช้วิชาทั้งชีวิตปกป้องเจ้าได้ แต่ถ้าออกจากสำนักเมื่อใด ต่อให้มียามากแค่ไหน ก็รักษาชีวิตน้อยๆของเจ้าไว้ไม่ได้ ท่านอาจารย์ หากข้าไม่กลับสำนักจะเป็นอย่างไร มันคาสวรรค์มักแปรเปลี่ยน โชคชะตายากจะยังถึง อาจารย์รู้เพียงว่า
ทุกวันหลังจากอายุครบ 20 ปีล้วนอาจเป็นวันตายของเจ้าหลานเนี่ยจะลุกลี้ลุกลนทำไมข้าบอกเจ้าไปตั้งกี่ครั้งแล้วเจ้าเป็นถึงนายน้อยตระกูลถังเจอเรื่องราวต้องใจเย็นเข้าไว้ค่อยๆพูดเผิงต้าเซิ่งตายแล้วอะไรนะท่านอาจารย์ข้าตัดสินใจไม่กลับสำนักแล้วเดี๋ยวก่อนเหตุใดกันคนเราเกิดมาชาติหนึ่งต้นไม้ผลิใบหนึ่งงึดดูแต่หากต้องฝืนใจอยู่ต่อให้อายุยืนยาวแล้วจะทำไมตาซึ่งเจ้าต้องคิดให้ดีนะวันเกิดอายุ20 ปีคือเคราะห์กรรมของเจ้าเป็นชะตาที่ไม่มีใครเปลี่ยนได้ไม่ว่าเจ้าจะไปทำอะไรทำอย่างไรก็หนีไม่พ้นชะตาแห่งความตายนี้ท่านอาจารย์สิทธิ์ตัดสินใจแน่วแน่แล้วไปเร็วเผิงตาซึ่งเจ้ากับดักที่เรือนไท่ผิงเจ้าจงใจล่อเข้าไปใช่หรือไม่คิดยืมมือผ่อนขมานข้าเพื่อล้างมลทินให้ตัวเองเจ้าช่างเจ้าเล่ห์นักนะข้าไม่เข้าใจว่าเจ้าพูดอะไรไม่รู้ว่าข้าพูดอะไรหรือเช่นนั้นเจ้าอาจจะรู้ว่าเขาพูดอะไรแม่นางต้วนข้าว่างชัยเอาคำที่เจ้าพูดเมื่อครู่พูดอีกรอบสิวันนั้นเป็นคุณชายหลินให้ข้าล่อจอมยุทธน้อยเผิงไปเยี่ยมไข้ที่เรือนไท่ผิงหลังจากสำเร็จก็ส่งคนมาปิดปากข้าหากไม่ใช่แม่นางทั้งสองมาทันเวลาป่านนี้ข้ากับครอบครัวคงตายไปแล้วเจ้าใส่ร้ายป้ายสีหลินตนเรื่องที่ข้าเสียใจที่สุดคือการปล่อยเจ้าไปในวันนั้นดังนั้นวันนี้ข้ามาก็เพื่อเอาชีวิตหมาของเจ้าด้วยมือข้าเองพวกเจ้าใครฆ่ามันแทนข้าได้บ้างข้าจะให้ทอง10,000 ตำลึงไปสิมัวยืนเบื่ออะไรอยู่เข้าไปพร้อมกันข้ามีเงินปกป้องข้าด้วยไม่อยากตายก็ใส่หัวไปสิปกป้องข้าด้วยข้าขอโทษจอมยุทธเผิงท่านอย่าฆ่าข้าเลยเงินตระกูลหลินข้าให้ท่านหมดเลยทั้งที่ดินของมีค่าแล้วก็หมู่บ้านหูเซี่ยวทั้งหมดข้ายกให้ท่านหมดเลยข้าขอร้องเลยอย่าฆ่าข้าเลยชีวิตของเสี่ยวจิ้วเจ้าจะเอาอะไรมาชดใช้ไม่ใช่ข้านะเป็นซ่งชิงโปจากสำนักอีจื้อหุยเจี้ยนเขาบังคับข้าเขาบอกว่าแค่ข้ายอมช่วยเขาก็จะช่วยฟื้นฟูหมู่บ้านหูเซี่ยวข้าจะเชื่อเจ้าได้ยังไงว่างชัยวันที่ซ่งชิงโปมาที่จวนเขาเป็นคนรับใช้อยู่หน้าประตูเจ้าพูดสิเห็นไหมข้าไม่ได้หลอกท่านที่แท้คนฆ่าเสี่ยวจิ้วก็เป็นคนอื่นจอมยุทธเผิงท่านยอมปล่อยข้าแล้วซ่งชิงโปขอบคุณจอมยุทธเผิงเจ้าทำเสี่ยวจิ้วตายข้าจะไม่ฆ่าเจ้าได้ยังไงผู้น้อยรู้ว่ามีความผิดมหันต์ขอแค่จอมยุทธปล่อยครอบครัวข้าไปวางใจเถอะข้าจะไม่ทำร้ายพวกเขาขอบคุณจอมยุทธ
จ้าทำไปถูกเพราะชีวิตคนไร้ทางเลือกข้าจะไม่ฆ่าเจ้า เจ้าไปเถอะ จอมยุทธเพิง ขอจอมยุทธรับข้าเป็นศิษย์ด้วยทำไมล่ะข้าทำงานรับใช้ตระกูลหลินมา10 กว่าปีถูกจิกหัวใช้เหมือนหมูเหมือนหมาไม่เคยกล้าบ่นเลยสักคำแต่วันนั้นที่พวกเขาเอามีดจ่อคอหอยน้องสาวข้าถึงได้รู้ว่าถ้าไม่มีวิชาติดตัวก็ปกป้องครอบครัวไม่ได้ข้าอยากเรียนบรรยุทธ์กับท่านไม่หวังมีชื่อเสียงในยุทธภพหวังแค่ปกป้องครอบครัวได้ คืนที่พันเข้ามาบุกบ้านข้าท่านพ่อท่านแม่ยอมแลกชีวิตเพื่อปกป้องข้าแต่ข้ากลับไม่มีแม้แต่พลังป้องกันตัวข้ามักจะคิดว่าถ้าข้ามีวิชาเก่งกาจเหมือนพี่ต้าเซิงท่านพ่อท่านแม่ข้าก็คงไม่ต้องตายเจ้าลุกขึ้นเถอะท่านยอมรับข้าเป็นศิษย์แล้ว เจ้าชื่ออะไร ผู้น้อยแซ่จางบ้านยากจนเลยไม่มีชื่อคุณชายหลินเรียกข้าว่าว่างชมาตลอดข้าก็เลยชื่อว่างชัยอาจารย์เคยบอกข้าว่าไร้กังวลจึงไร้ข้อห้ามต่อไปเจ้าชื่ออูจีก็แล้วกันขอบคุณอาจารย์ที่ตั้งชื่อให้แล้วก็จำไว้นะต่อไปอย่าคุกเข่าโคขัวให้ใครไปทั่วบนโลกใบนี้นอกจากฟ้าดินและพ่อแม่ไม่มีใครคู่ควรให้เจ้าคุกเข่าศิษย์ขอน้อมรับคำสอนเล้าทังเข็มเทวกุยกูของเจ้าใช้ได้เชี่ยวชาญขึ้นมากเลยนะอาจารย์ท่านอย่าชมข้าอีกเลยพลังวิญญาณในร่างท่านนะถึงจะช่วยเร่งตะบากของท่านแต่มันก็กำลังแผดเผาชีพจรที่ใกล้จะเหือดแห้งของท่านถ้าท่านยังทำตัวตามอำเภอใจใช้อย่างไม่ยั้งคิดแบบนี้ทันทีที่พลังวิญญาณนี้โจมตีชีพจรหัวใจท่านต่อให้เป็นเทพเซียนลงมาจุดก็คงหมดหนทางเยียวยาตอนเด็กพวกศิษย์พี่ฝึกวิชาอยู่ข้างนอกอาจารย์ก็ให้ข้ากลับไปอ่านหนังสือในห้องกลัวข้าจะตากแดดกลัวลมหนาวจะพัดโดนข้าก็เหมือนกับต้นกล้วยไม้ที่ไม่มีวันโตแต่อาจารย์ไม่รู้เลยว่าข้าอยากเป็นต้นหญ้าป่ามากกว่ากล้วยไม้เกิดในหุบเขาลึกย่อมมีวิถีทางของตัวเองในที่สุดก็สมหวังเจ้าเด็กนี่จนได้อาจารย์ท่านไม่คิดจะกลับสำนักจริงๆหรือข้าตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ต่อเพื่อแก้แค้นให้เสี่ยวจิวแค่เพื่อแม่นางฟางงั้นหรือก็ไม่เชิงหรอกก่อนจะลงเข้ามาข้าเหมือนสัตว์ตัวน้อยที่ถูกขังไว้เราที่อาจารย์สร้างไว้ก็คือท้องฟ้าของข้าแต่ตั้งแต่เสี่ยวจิ้วจากไปข้าถึงได้ตระหนักว่าข้าไม่อยากใช้ชีวิตอย่างสูญเปล่าแบบนี้ยังไงคนเราก็ต้องเกิดมาใช้ชีวิตอยู่แล้วแทนที่จะมัวขี้ขลาดสู้ลุยให้เต็มที่ไปเลยดีกว่าแต่ท่านอาจารย์พันขมานี้ยังรากลึกมากโดยเฉพาะมาดาบหลัวชาผู้นั้นวันยุทธยิ่งอยู่เหนือขั้น2แม้ท่านจะมีพลังวิญญาณแต่นั่นท่านเอาชีวิตเข้าแลกมานะท่านมั่นใจกี่ส่วนว่าจะชนะสู้ได้ก็ต้องสู้ไม่ได้หญิงต้องสู้ต่อให้มีโอกาสชนะแค่1 ส่วนข้าก็จะขอสู้สุดชีวิตในเมื่อท่านอาจารย์ตัดสินใจแน่วแน่แล้วข้าเหล่าถังก็ไม่ใช่พวกขี้ขลาดกลัวตายข้าจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่เหล่าทั้งขอบใจมากรู้เบาะแสของซ่งชิงปัวแล้ววันนี้หมู่หลงเซียนจัดงานชุมนุมชาวยุทธซ่งชิงปัวก็ได้รับเชิญด้วยซ่งชิงปัวท่านอาจารย์ท่านฟังแม่นางต้นพูดให้จบก่อนงาน
ชุมนุมชาวยุทธมียอดฝีมือคับคั่งจะยอมให้ผู้น้อยไปก่อเรื่องได้ยังไง ท่านไม่มีหลักฐานแน่นหนาจะจัดการซ่งชิงปัวได้ยังไง ท่านอาจารย์ข้าว่าแม่นางต้นพูดมีเหตุผลนะหลายปีมานี้พลังฝีมือส่งชิงปัวก้าวหน้าขึ้นมากโดยเฉพาะเพลงกระบี่โจกงของเขายิ่งบรรลุถึงขั้นสุดยอดแล้วพลังวิญญาณในร่างท่านแม้จะช่วยเพิ่มพลังฝีมือให้ท่านแต่เส้นชีพจรของท่านรับไม่ไหวแล้วหากควบคุมไม่ได้ขึ้นมาเกรงว่าอาจถึงแก่ชีวิตนะเขาสมคบกับพันมาทำร้ายเสี่ยวจิ้ววันนี้ต่อให้เป็นถ้ำเสือรังมังกรข้าก็จะต้องบุกเข้าไปให้จงได้ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็นับข้าเข้าไปด้วยคนข้ากับพันคามาก็ไม่อาจอยู่ร่วมโลกได้เช่นกันเรื่องยุ่งยากครั้งนี้ข้าจะลุยเป็นเพื่อนเจ้า ผู้พิทักษ์ชุดขาวผ่อนคามานได้นัดหมายที่หมู่บ้านลิ่วชูความมักใหญ่ฝ่ายสูงของพวกมันปรากฏชัดแจ้งเร็วๆนี้ลูกสาวข้าก็ถูกคนของพันคามานจับตัวไปเกือบเอาชีวิตไม่รอดวันนี้ที่ข้าเรียกทุกคนมาชุมนุมก็เพื่อจัดตั้งพันธมิตรปราบมารคัดเลือกผู้นำพันธมิตรมา1 ท่านเพื่อร่วมกันต่อต้านพันมารอมิตาพุทธพระสงฆ์กว่า30 รูปในอารามสาขาเศร้าหลินของข้าถูกสังหารหมู่อย่างโหดเหี้ยมในชั่วข้ามคืนความแค้นนี้ไม่อาจอยู่ร่วมโลกไม่อาจอยู่ร่วมโลกศิษย์สำนักคงตงของข้าถูกพันคมานจับไปทดลองยาตอนที่พบก็กลายเป็นโครงกระดูกไปแล้วโหดเหี้ยมผิดมนุษย์ยิ่งนักข้าน้อยขอร้องให้ทุกท่านร่วมกันกำจัดพวกเดรัจฉานนี่ร่วมกันกำจัดพวกมันท่านผู้นำมู่หลงผู้น้อยส่งชิงปัวเจ้าสำนักกระบี่หุ้ยเจี้ยนยินดีรับตำแหน่งผู้นำพันธมิตรนำเหล่าชาวยุทธกวาดล้างพันขมาข้าไม่เห็นด้วยก็คือผู้ที่เอาชนะสิทธิ์อาจารย์คู่โหดแดนเหนือได้จอมยุทธน้อยเพิงสินะเจ้าสำนักส่งท่านคงไม่ได้กำลังคิดว่าข้ายังมีชีวิตอยู่ได้ยังไงหรอกนะจอมยุทธน้อยเพิงท่านพูดแบบนี้ข้าฟังไม่เห็นเข้าใจเลยงั้นข้าจะพูดให้ชัดเจนกว่านี้อีกหน่อยส่งชิงปัวสมคบกับพันขมานวางกับดักสังหารข้าที่เรือนไท่ผิงหวังจะเอาชีวิตข้าแต่ตอนนี้กลับหันมาอยากจะเป็นผู้นำพันธมิตรปราบมารท่าตุแท้ของท่านไม่คิดว่ามันน่ารังเกียจและน่าขันหรือไงสหายร่วมยุทธทุกท่านงานชุมนุมชาวยุทธในวันนี้มีเพียงเจ้าสำนักเท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้าร่วมเจ้าคนอ้วนดีร้ายหัวนอนปลายเท้าผู้นี้ข้าว่ารีบไล่เขาออกจากงานไปซะดีกว่าเจ้าสำนักส่งเผิงตาซึ่งยังพูดไม่ทันจบท่านก็รีบไล่คนซะแล้วหรือว่ากินปูนร้อนท้องล่ะส่งชิงปัวที่เผิงตาเซิ่งพูดมาเป็นความจริงหรือเท็จท่านผู้นำมู่หลงโปรดพิจารณาข้าส่งชิงปัวขอสาบานต่อฟ้าหากข้าทำเรื่องเช่นนั้นจริงขอให้สวรรค์ลงทันฟ้าผ่าตายอมิตาพุทธจอมยุทธน้อยเผิงท่านมีหลักฐานอะไรยืนยันคำพูดเมื่อครู่หรือไม่เดี๋ยวหลักฐานก็มาถึงแล้วช่างพูดจาพล่อยๆจริงๆไม่มีหลักฐานก็กล้าใส่ร้ายเจ้าสำนักชิวหรือขอเรียนถามท่านผู้นำหมู่หลงกล่าวหาชาวยุทธด้วยกันโดยไร้หลักฐานตามกฎยุทธภพควรรับโทษเช่นไรหากไร้หลักฐานต้องผ่าน3 ด่านเคราะห์เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ผ่าน3 ด่านเคราะห์3 ด่านเคราะห์นี้3 ด่านเคราะห์คืออะไรที่เรียกว่า3 ด่านเคราะห์ก็คือการรับ3 ฝ่ามือของอีกฝ่ายด้วยมือเปล่า3 ฝ่ามือนี้ประกอบด้วยทดสอบความกล้ากระจ่างใจและพิสูจน์มนคาหากผู้ถูกกล่าวหารับ3 ฝ่ามือนี้ได้เช่นนั้นความบาดหมางถือเป็นอันยุติหากรับไม่ได้ก็ห้ามเอาผิดอีกฝ่ายเช่นกันสหายร่วมยุทธทุกท่านงานชุมนุมชาวยุทธในวันนี้ผู้อาวุโสทุกท่านมากันครบพอดีเลยช่วยเป็นพยานให้ข้าด้วยเผิงตาเซิงเจ้ากล้ารับ3 ฝ่ามือของข้าหรือไม่เจ้าสำนักทรงรีบร้อนเช่นนี้คงไม่ได้คิดจะฆ่าปิดปากหรอกนะเจ้าพูดจะเหลวไหลอันใดหากข้ายินดีรับ3 ฝ่ามือนี้ผู้อาวุโสทุกท่านจะยอมฟังข้าหรือไม่ทุกท่านในที่นี้ย่อมสืบเรื่องนี้ให้กระจ่างคืนความเป็นธรรมให้เจ้าดี
เช่นนั้นข้าแท้เผิงยินดีฝ่า3 ด่าน เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์อมิตาพพุทธจอมยุทธน้อยเผิงโปรดคิดให้รอบคอบ การฝ่า3 ด่านนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก ผู้ที่เคยลองก่อนหน้านี้ไม่ตายก็บาดเจ็บสาหัสไร้ผู้รอดพ้นอย่างปลอดภัยเจ้าต้องรู้ไว้ว่า3 ฝ่ามือนี้ซัดลงไปเกรงว่าจะเอาชีวิตไม่รอดขอบคุณในความหวังดีของผู้อาวุโสข้าตัดสินใจแล้วในเมื่อเป็นเช่นนี้จอมยุทธน้อยเผิงเริ่มฝ่าด่านเถิดคุณหนูแย่แล้วเจ้าค่ะเพิงต้าเซิ่งไปลานวีบุรุษแล้ว เขาไปทำอันใดที่นั่น ได้ยินว่าเขาไปเพื่อชี้ตัวเจ้าสำนักส่งสมคบพันขมาแต่กลับไร้หลักฐานมาตัวยามนี้ถูกบีบให้รับ3 ฝ่ามือของเจ้าสำนักส่งบอกว่าจะใช้กายเนื้อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ฝ่ามือผ่าภูผาของซ่งชิงปัวนั้นอำมหิตนักหากโดนไป3 ฝ่ามือชีวิตย่อมตกอยู่ในอันตราย เตรียมมาไปลานวีบุรุษเดี๋ยวนี้แต่คุณหนูเจ้าค่ะนายท่านสั่งมิให้ท่านออกจากจวนในวันนี้ เรื่องท่านพ่อข้าจะไปอธิบายเอง 3 ฝ่ามือนี้ข้าต้องทุ่มสุดตัวจะไม่ยอมให้ไอเด็กนี่มีทางรอดเด็ดขาดเพิงต้าเซิ่งหากเจ้าเปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันมิเช่นนั้นไม่ว่าเจ้าจะตายหรือเจ็บข้าจะมิเอามือเด็ดขาดเจ้าสำนักทรงท่านมือไม้อ่อนหรือไรหรือว่าตำแหน่งเจ้าสำนักของท่านมีดีแค่ราคาคุยหล่นหาที่ตายนักท่านอาจารย์ฝ่ามือผ่าภูผาของสำนักกระบี่อักษรเดียวขึ้นชื่อเรื่องความดุดันซ่งชิงปัวฝึกฝนวิชานี้จนเชี่ยวชาญถึงขั้นบรรลุแล้วแต่เขาหารู้ไม่ว่าท่านอาจารย์มีพลังวิญญาณคุ้มกายท่านอาจารย์เพียงรวมพลังวิญญาณไว้ที่จุดฐานจงต่อให้ฝ่ามือของเขาจะดุดันเพียงใดเขาก็ยังสู้มิได้กับพลังวิญญาณเพียง1 ใน 10ของท่านเลยจอมยุทธน้อยเผิงยังหนุ่มยังแน่นกับอาศัยกำลังภายในของตนต้านรับไว้ได้1 ฝ่ามือเป็นยอดคนในหมู่คนจริงๆ เป็นอันใดหรือไม่ เจ้าสำนักส่งท่านกำลังเกาให้ข้าหรือว่าเมื่อครู่ท่านมิได้กินข้าวมาไอ้หนูเจ้าอาศัยกำลังภายในที่แข็งแกร่งมารับฝ่ามือผ่าภูผาของข้าถือว่าไม่นับ กฎบอกเพียงห้ามลงมือตอบโต้มีได้บอกว่าห้ามใช้กำลังภายในเสียหน่อยเจ้าสำนักทรงหากอ่อนหัดก็กลับไปฝึกมาใหม่ใหญ่ต้องมาพูดจากข้างๆคูๆแถวนี้เจ้าแม่นางตูนวางใจเถิดซ่งชิงปัวในเมื่อเจ้าใส่ใจถึงเพียงนี้เช่นนั้นฝ่ามือที่2ของเจ้าข้าจะปลดกำลังภายในออกเพื่อรับ1 ฝ่ามือของเจ้าเป็นอย่างไรเล่านี่จะพูดเองนะนี่คือวิชาฝ่ามือสายใดเหตุใดจึงประหลาดพิกลเช่นนี้นี่มันซ่งชิงปัวเล็บจะดำปิดไปเช่นนี้ราวกับเป็นโรคเชื้อราที่เล็บมิสู้กลับไปให้หมอตรวจดูเสียเถิดเจ้าสำนักชิวโปรดดูนี่มิใช่วิชาฝ่ามือโทษเป็นวิชากรงเล็บเมื่อครูยามเจ้าสำนักซ่งรวบรวมลมปราณนิ้วมือทั้ง2 ราวกับตะขอเหล็กเห็นชัดว่าบีบพลังฝ่ามือให้กลายเป็นกรงเล็บวิชาร้ายกาจถึงเพียงนี้ย่อมมิใช่วันยุทธของฝ่ายธรรมแน่ถูกต้องนี่คือวิชาต้องห้ามของสำนักกระบี่อักษรเดียวกลางฝ่ามืออับยพิษร้ายกาจของซีวีย่อมทำให้ชีพจรหัวใจขาดสะบั้นจนตายท่านอาจารย์ฝ่ามือที่2นี้ข้าก็ไม่รู้ว่าท่านจะรับมือเยี่ยงไรอาจารย์ข้ามักกล่าวว่าความดุดันดังเกลียวคลื่นความอ่อนโยนดังสายน้ำแม้นเกลียวคลื่นจะรุนแรงเพียงใดพอเพียงปะทะเข้ากับสายน้ำที่ลัดเลาะตามภูเขาก็จำต้องเปลี่ยนทิศทางอย่างว่าง่ายข้าล่ะอยากจะรู้นักว่าประเดี๋ยวเจ้ายังจะหัวเราะออกอยู่อีกหรือไม่1 ฝ่ามือนี้ข้าจะให้เจ้าได้ลิ้มรสชาติของชีพจรหัวใจขาดสะบั้นเผิงต้าเซิ่งไปตายเสียเถอะแย่แล้ว ซ่งชิงปัวนั้นเจ้าเล่ห์เพทุบายเกรงว่าจะหลอกมิได้ง่ายดายปานนั้น
คนเจ้าเล่ห์มักจะยิงโยโสที่สุด ขอเพียงข้าแสงเผยจุดอ่อนย่อมได้ผลลัพธ์ที่ทวีคูณเป็นไปมิได้เจ้าสลายกำลังภายในไปแล้วนี่นะเป็นไปได้อย่างไรกันบนยุทธไม่ได้มีแค่ทางแข็งกร้าวเพียงทางเดียวท่านเป็นถึงเจ้าสำนักอย่าบอกนะว่าเรื่องแค่นี้ก็ไม่รู้การเบี่ยงหลบของจอมยุทธน้อยเผิงเมื่อครู่ดูเหมือนง่ายดายแต่แท้จริงแล้วพลังทุกส่วนล้วนพลิกแพลงตามพลังฝ่ามือของเจ้าสำนักซ่งเข้าถึงแก่นแท้ระยุทธอย่างแท้จริงจอมยุทธน้อยเผิงอายุอย่างน้อยกับมีไหวพริบและฝีมือเช่นนี้ความสำเร็จในยุทธภพวันข้างหน้าคงก้าวไกลไร้ขีดจำกัดไอ้หนูเจ้าเล่นตุกติกท่านต่างหากที่เล่นตุกติกก่อนฝ่ามือเมื่อครู่ของท่านอำมหิตยิ่งนักเห็นได้ชัดว่าก็เอาชีวิตข้าขืนข้ายืนนิ่งให้ท่านซัดก็โง่เต็มทนแล้ว เจ้าทรงชิงปัวท่านก็แก่ปูนนี้แล้ว ยังริอานเล่นตุกติกอีก ไม่อายุบ้างหรือไงอมิตาพุทธเจ้าสำนักซ่งเมื่อครู่อาจมาเห็นเต็มสองตาท่านเป็นคนผิดกฎก่อนจริงๆเจ้าสำนักซ่งตอนนี้ท่านเหลือเพียงฝ่ามือสุดท้ายแล้วสินะหุบปากบังอาจนักพลังวัดของซ่งชิงปัวทำไมถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้ เจ้าสำนักซ่งใช้ลมปราณขับไอสังหารกัดกร่อนใจออกจากร่างหมอกดำบนฝ่ามือนั่นคือไอสังหารที่สะสมมานานหากโดนเข้าไปเส้นลมปราณจะขาดสะบั้นต่อให้เป็นกายวัชรายพ่ายก็ยากจะต้านทานไหวคิดไม่ถึงจริงๆเวลาสั้นๆเพียง1 ปีวันยุทธของเจ้าสำนักทรงจะก้าวหน้าเร็วถึงเพียงนี้ดูถ้าครั้งนี้จอมยุทธน้อยเผิงคงชะตาขาดแน่เผิงต้าเซิ่งไปลงนกซะแม่นางมู่หลงนี่ชิงเอวชิงเอวชิงเอวจะเป็นอย่างไรบ้างชิงเอวปกป้องตาเซิงแทนข้าที เด็กๆพาคุณหนูกลับไปแล้วตามคนมารักษาให้ดีท่านประมุขหมูหลงเมื่อครู่ตอนที่ผู้น้อยซัดฝ่ามือได้รั้งพลังวัดไว้8 ส่วนแล้วคงไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตของบุตรสาวท่านขอท่านโปรดเมตตาอย่าได้เอาความผู้น้อยเลยต่อเถอะ3 ฝ่ามือของเจ้าสำนักซ่งจบลงแล้ว ต่อจากนี้ทุกท่านจะยอมฟังคำพูดของเผิงต้าเซิ่งได้หรือยังอมิตาพุทธจอมยุทธน้อยเผิงหาเจ้ามีเรื่องอันใดก็พูดมาตามตรงเถิดพวกเราจะคืนความเป็นธรรมให้เจ้าเองขอบพระคุณใต้สื่อข้าอยากถามเจ้าสำนักซ่งระยะนี้แต่ละสำนักในยุทธภพถูกพันขมาสังหารนับไม่ถ้วนแต่เหตุใดสำนักกระบี่ปัญญาของท่านถึงรอดพ้นมาได้เสมอหรือว่าในตัวเจ้าสำนักซ่งจะมีบารมีอันใดถึงทำให้พันขมานต้องยอมหลีกทางให้นี่พิสูจน์อะไรได้ก็แค่ข้าปกครอง
สำนักอย่างมีแบบแผนพันขมาเลยไม่กล้ามาเกาะกวนก็เท่านั้นได้งั้นข้าขอถามท่านอีกในช่วง1 ปีที่ผ่านมาสำนักเล็กสำนักน้อยในยุทธภพหลังจากถูกพันขมากวาดล้างเหตุใดเจ้าสำนักส่งถึงไปถึงเป็นคนแรกเสมอรวบรวมสิทธิ์ที่เหลือและตั้งเป็นพันกษาขาแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวท่านขยายพันกษาขานับร้อยแห่งรวบรวมลูกศิษย์นับพันคนท่านจะบอกข้าว่านี่คือเรื่องบังเอิญอย่างนั้นหรือเจ้านี่ก็แค่คำกล่าวอ้างของเจ้าฝ่ายเดียวเพียงแค่เรื่องเหลวไหลที่เขาปั้นแต่งขึ้นมาก็มาหาว่าซ่งชิงปัวอย่างข้าสมคบคิดกับพานามาทุกท่านคิดว่าคำพูดของเขาเชื่อถือได้หรือก็น่าสงสัยจริงๆก็มีเหตุผลอยู่นะเป็นหลักฐานที่ไม่เพียงพอจริงๆอมิตาพุทธจอมยุทธน้อยเผิงจะยังมีหลักฐานอื่นอีกหรือไม่เพื่อมายืนยันคำพูดเมื่อครู่ของเจ้าใต้สื่อหลักฐานกำลังจะมาแล้วเหลวไหลทั้งเพข้าว่าจะจงใจถ่วงเวลามากกว่าทุกท่านหรือว่างานชุมนุมชาวยุทธในวันนี้จัดขึ้นเพื่อเผิงต้าเซิ่งเพียงคนเดียวหรืออย่างไรจอมยุทธน้อยเพิงหากตอนนี้เจ้ายังหาหลักฐานอื่นไม่ได้อาตมาเห็นว่าเรื่องนี้เอาไว้วันหลังค่อยมาหาลือกันใหม่ดีหรือไม่หลักฐานมาถึงแล้วผู้อาวุโสทุกท่านคนผู้นี้คือหลักฐานที่พวกท่านต้องการผู้น้อยเดิมเป็นศิษย์สำนักกระบี่ปัญญาเมื่อหลายวันก่อนเคยเห็นเจ้าสำนักส่งกับตาลักลอบพบกับคนของพันขมาด้วยกลัวว่าจะถูกเจ้าสำนักฆ่าปิดปากจึงหลบหนีออกจากกูซูในคืนนั้นไปพึ่งพิงเจียงเป่ยขอเพียงเจ้าเชื่อฟังผงอู่ซือซ่านนี้วันหน้าอยากได้เท่าไหร่ก็ย่อมได้ผู้น้อยจะทุ่มเทสุดกำลังแม้ตาย10,000 ครั้งก็ไม่เกี่ยงหอนุ่งเซียวเพิ่งได้ข่าวจากสายลับว่ามีสิทธิ์สำนักกระบี่หุยเจี้ยนหนีไปเจียงเป่ยนำเรื่องนี้มาบอกข้าเร่งรุดพาเขากลับกูซูเพื่อมาชี้ตัวต่อหน้าซ่งชิงโปซ่งชิงโปหลักฐานที่เจ้าสมคบพันขมาดิ้นไม่หลุดแล้วเจ้ายังมีอะไรจะแก้ตัวอีกไหมไอสารลิวหากไม่ใช่เพราะแกข้าคงได้ขึ้นเป็นแม่ทัพพันธมิตรไปนานแล้วเหตุใดแกต้องมาขัดขวางข้าด้วยแกอยู่ยงลิ้นตุนให้ข้าเสี่ยวจิ้ววันนี้แกต้องชดใช้ด้วยเลือดงั้นหรือได้งั้นก็มาดูว่าแกจะมีปัญญาหรือไม่เพลงกระบี่โจกกงของสำนักกระบี่หุยเจี้ยน1 อักษรเป็นกระบี่อันดับ1ในใต้ล่าจริงๆวิชาคุมกระบี่เชียนจีนี้ช่างล้ำเลิศเหนือบรรยายจริงๆจอมยุทธน้อยเผิงใช้แค่ดาบใหญ่ต้านทานเกรงว่าจะทนได้อีกไม่นานใช่สิไอเด็กเมื่อวานซืนดูเหมือนข้าจะประเมินแกต่ำไปจริงๆไม่คิดว่าเพลงกระบี่โจกงของข้าจะทำอะไรแกไม่ได้กระบี่โจกงสวะอะไรกันข้าว่าหน้าแก่หน้าด้านมากกว่าปากดีนักนะในเมื่อกรีบไปลงนกขนาดนี้งั้นข้าจะสงเคราะห์ให้รวบปานสร้างกระบี่
รวบรานสร้างกระบี่ ไม่คิดว่าเพลงกระบี่โจกงของซ่งชิงโปจะฝึกจนถึงขั้นสูงสุดแล้ว แม้แต่วิชารวบรานสร้างกระบี่ขั้นสุดท้ายนี้เขาก็บรรลุแล้ว อาจมาเคยได้ยินมาว่าวิชารวบรานสร้างกระบี่นี้ต้องรวบรวมลมปราณทั้งชีวิตมาหลอมรวม แม้จะมีพลังทำลายล้างฟ้าดิน แต่ก็พลานลมปราณไปมหาศาลเช่นกัน ดูถ้าซ่งชิงโปคงกระทุ่มสุดตัวแล้วเพิงต้าซึ่งยอมรับชะตากรรมซะวันนี้คือวันตายของแก อย่าเข้ามา นี่คือความแค้นระหว่างข้ากับมัน วันนี้ข้าจะปลิดชีพมันด้วยมือตัวเอง เกิดมาชีพจรพิการแล้วยังไง ต้องตายแน่แล้วยังไง ชีวิตของข้าลิขิตเอง เผิงต้าซึ่งยอมรับชะตากรรมซะวันนี้คือวันตายของแก กวาดล่างพันทัพจิตดาบของแกเหตุใดถึงรุนแรงป่านนี้ เพราะเจตนาฆ่าของข้ามันรุนแรงกว่าจิตดาบนับ10 ล้านเท่า เสี่ยวจิ้วข้าจะลากคอทุกคนที่ทำร้ายเจ้า ออกมาทีละคน เพื่อแก้แค้นให้เจ้า อมิตาภพุทธกรรมตามสนองจริงๆ สวนมีตาจริงๆ จอมยุทธน้อยเผิงกำจัดภัยร้ายแห่งยุทธภพถือเป็นความชอบใหญ่หลวงข้าว่าแม่ทัพพันธมิตรคงไม่ต้องเลือกแล้ว ยกให้จอมยุทธน้อยเผิงเป็นเถอะว่าอย่างไรล่ะช้าก่อนข้ายังมีเรื่องอยากถามจอมยุทธน้อยเผิงไม่ทราบว่าบิดามารดาของท่านยังมีชีวิตอยู่หรือไม่เจ้าสำนักชิวท่านถามเรื่องนี้ทำไมในยุทธภพแต่ไหนแต่ไรมาชาติตระกูลคือรากฐานหวังว่าจอมยุทธน้อยเผิงจะบอกตามตรงตอนข้ายังเป็นทารกก็ถูกท่านพ่อส่งกลับมาที่สำนักแล้วก็ไม่ได้พบหน้าพ่อแม่อีกเลยนั่นก็หมายความว่าจอมยุทธน้อยเผิงไม่อาจพิสูจน์ฐานะของบิดาได้จอมยุทธน้อยเผิงข้ามิได้เจตนาล่วงเกินเพียงแต่หากท่านอธิบายชาติกำเนิดตัวเองยังไม่ชัดเจนแล้วจะให้ทุกคนวางใจฝากชีวิตไว้กับท่านได้อย่างไรไม่ต้องวันนี้ข้ามาเพื่อแก้แค้นเท่านั้นไม่อยากเป็นแม่ทัพพันธมิตรบ้าบาไรอีกอย่างศัตรูก็ตายแล้วข้าขอตัวลาก่อนข้าพิสูจน์ชาติกำเนิดเขาได้20 ปีก่อนพันขมานเข็นฆ่าชาวยุทธตงง้วนวีรบุรุษนับไม่ถ้วนต้องตายในสนามรบเพื่อต่อต้านพรขมานสำนักใหญ่จึงจัดตั้งทัพพันธมิตรบุกโจมตีเถลิมตฐานที่มั่นพันขมานไม่ทราบว่าทุกท่านยังจำศึกครั้งนั้นได้หรือไม่อมิตาภพุทธอาจมาเคยมีบุญร่วมกับอดีตเจ้าว่าเศร้าหลินเข้าร่วมศึกครั้งนั้นด้วยจนบัดนี้ยังจำได้ฝังใจข้าจำได้ว่าปีนั้นประมุขพันขมานผู้อาวุโสชุดขาวอาศัยตัวคนเดียวสยบเจ้าสำนักทั้ง8ได้ยอดฝีมือ8สำนักไม่มีใครรอดพ้นพลังอำนาจป่านนั้นนึกถึงตอนนี้ยังพาให้เสียวสันหลังวาบศึกนี้ข้าเองก็พอได้ยินมาบ้างได้ยินว่าหลังจบศึกใหญ่ผู้อาวุโสชุดขาวก็สิ้นเรี่ยวแรงแล้วจังหวะนั้นประมุขหมู่รุ้งกับจอมยุทธเผิงที่ไม่ทราบที่มายังพอมีแรงสู้ได้ทั้งสองจึงตามไปโจมตีร่วมมือกันซัดผู้อาวุโสชุดขาวตกเวลึกเมืองจังแห่งหุบเขาปะโลก
นับแต่นั้นเป็นต้นมา ผู้อาวุโสชุดขาวก็ไร้ข่าวคราว ส่วนพันขมาก็กลายเป็นหมาจนตรอกไม่เคยก่อคลื่นลมอีกเลย พวกท่านพูดถูก แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนกัน ตอนนั้นข้าถูกผู้อาวุโสชุดขาวทำร้ายอย่างหนักไม่มีแรงจะสู้ต่อได้เลย จอมยุทธที่พวกท่านพูดถึงเขาใช้กำลังเพียงคนเดียวซัดจอมมารนั่นตกลงไปในหุบเหวลึกแล้วเขาก็สูญเสียปราณไปจนหมดสิ้นชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานเหตุใดประมุขหมู่ลงถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเรื่องเมื่อ20 กว่าปีก่อนนี้ล่ะใช่แล้วจอมยุทธที่ท่านพูดถึงเขามีชื่อว่าเผิงเจินเคยเป็นพี่น้องร่วมสาบานของข้าและเขากับจอมยุทธน้อยเผิงที่อยู่ตรงหน้าพวกท่านมีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดาหลังจากการต่อสู้ครั้งนั้นจอมยุทธเผิงรู้ตัวว่าเวลาเหลือไม่มากเพื่อปกป้องสายเลือดจากการถูกพันขมานตามล่าเขาจึงตัดสินใจนำลูกชายที่ยังเป็นทารกส่งกลับไปที่สำนักเพื่อขอความคุ้มครองตอนที่เขาตัดสินใจเช่นนั้นเคยขอให้ข้าปกปิดความลับนี้ด้วยชีวิตข้าจึงปิดบังมาจนถึงตอนนี้ผู้อาวุโสมูหลงท่านต้องการจะพูดอะไรกันแน่ข้าต้องการจะบอกว่าสำนักของจอมยุทธเผิงก็คือสำนักดาบ5 พยัคฆ์ที่เจ้าอยู่ตอนนี้และเจ้าเผิงต้าซึ่งมีความเป็นไปได้สูงมากว่าจะเป็นสายเลือดเพียงคนเดียวของเขาบนโลกนี้นี่ลูกชายของจอมยุทธเผิงแต่ผู้อาวุโสหมู่หลงหากพ่อของข้าอยู่สำนักเดียวกับข้าแล้วเหตุใดท่านอาจารย์ต้องหลอกข้าคำถามนี้ง่ายมากก็แค่กลัวว่าเจ้าจะแก้แค้นให้พ่อไปเป็นศัตรูกับพันขมากลัวว่าเจ้าจะซ้ำรอยความตายของพ่อเจ้าวันประลองยุทธเรียกคู่ข้าเห็นจี้หยกที่เจ้าพกติดตัวข้าจำได้อย่างชัดเจนนั่นคือของติดตัวของเผิงเจินพี่น้องข้าและเจ้าก็เคยพูดไว้นั่นคือของดูต่างหน้าที่พ่อเจ้าทิ้งไว้ให้เมื่อดูจากอายุของเจ้าแล้วก็ตรงกันพอดีขอถามทุกคนบนโลกนี้จะมีเรื่องบังเอิญเช่นนี้ได้หรือแต่ว่าท่านอาจารย์พ่อของข้าเป็นคนแบบไหนหรือเขาก็คือศิษย์สายนอกที่ท่านปรมาจารย์ให้ความสำคัญที่สุด20 ปีก่อนส่งเจ้ามาที่หน้าสำนักก็ไม่เคยปรากฏตัวอีกเลยแต่ว่านะในเมื่อเขาทิ้งจี้หยกนี้ไว้ให้เจ้าคงต้องมีความหมายลึกซึ้งแน่เมื่อถึงเวลาเจ้าก็จะเข้าใจเองหรือว่านี่คือวาสนาที่ท่านอาจารย์พูดถึงอมิตาภพุทธประมุขมู่หลงเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์การต่อสู้ครั้งนั้นคำพูดล้วนมีมูลความจริงต้องไม่ใช่เรื่องโกหกแน่จอมยุทธเผิงสละชีพเพื่อคุณธรรมฟังแล้วชวนให้รู้สึกเลื่อมใสยิ่งนักได้ยินชื่อเสียงจอมยุทธเผิงมานานวันนี้ได้เห็นความสง่างามของลูกชายเขาถึงได้รู้ว่าพ่อเสือย่อมไม่มีลูกสุนัขท่านเจ้าสำนักทุกท่านสหายชาวยุทธทั้งหลายทุกคนโปรดดูป้ายวิชนนี้อักษรที่สลักอยู่บนนี้จอมยุทธเผิงเป็นผู้เขียนด้วยตัวเองเมื่อปีนั้นบนนี้เขียนว่าจอมยุทธไม่ใช่การทำร้ายผู้คนแต่คือการปกป้องใต้ล่าและกลายเป็นหลักการของยุทธภพในยุคหลังปีนั้นจอมยุทธเผิงใช้พลังของตัวเองปกป้องความสงบสุขของยุทธภพตอนนี้สายเลือดของเขายืนอยู่ตรงหน้าพวกเราแล้วขอถามหน่อยว่าหากให้ลูกชายของจอมยุทธเผิงรับหน้าที่เป็นผู้นำกองกำลังพันธมิตรทุกคนคิดว่าเหมาะสมหรือไม่มีเหตุผลอมิตาภพุทธปีนั้นจอมยุทธเผิงสละชีพปกป้องคุณธรรมตอนนี้จอมยุทธน้อยเผิงก็กำจัดภัยร้ายให้ยุทธภพเราเศร้าหลินจะสนับสนุนอย่างเต็มที่เสนอให้จอมยุทธน้อยเผิงเป็นผู้นำกองกำลังพันธมิตรคงทงไม่มีข้อกังขามีจอมยุทธน้อยเผิงเป็นผู้นำย่อมสืบทอดเจตนารมณ์ของจอมยุทธเผิงได้แน่กวาดล้างพวกพันขมานให้สิ้นซากสำนักคุณหลุนก็สนับสนุนสำนักเกาเจียงสนับสนุนข้าก็สนับสนุนข้าสนับสนุนในเมื่อทุกคนไม่มีข้อกังขาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแต่ละสำนักเลือกยอดฝีมือตั้งเป็นกองกำลังพันธมิตรให้เผิงต้าเซิ่งเป็นผู้นำพรุ่งนี้ยกทัพหมู่บ้านลิ่วชูกวาดล้างพันขมาคืนความสงบสุขให้ยุทธภพของเรากวาดล้างพันขมาปกป้องยุทธภพกวาดล้างพันขมานปกป้องยุทธภพกวาดล้างพันขมาปกป้องยุทธภพกวาดล้างพันขมาปกป้องยุทธภพกวาดล้างพันขมานปกป้องยุทธภพกวาดล้างพันขมานท่านอาจารย์พ
รุ่งนี้ก็จะออกเดินทางแล้ว เหตุใดท่านยังไม่พักผ่อนอีก ท่านคิดว่าพ่อข้าคือจอมยุทธเผิงคนนั้นจริงๆหรือเรื่องนี้จะใช่หรือไม่ก็ไม่สำคัญนักหรอกแล้วท่านว่าอะไรถึงจะสำคัญที่สำคัญคือเจ้ามีฐานะนี้แล้วเจ้าก็จะได้แสดงฝีมือเต็มที่ทำในสิ่งที่เจ้าอยากทำศึกที่หมู่บ้านเลี้ยวฉูเจ้ามาดาบหลัวซ่าต้องปรากฏตัวแน่นี่เป็นโอกาสดีที่เจ้าจะได้แก้แค้นพอดีท่านพูดถูกตอนนี้ข้าควรทุ่มเทความสนใจไปที่ศึกหมู่บ้านเลี้ยวฉูการแก้แค้นให้เสี่ยวจิ้วถึงจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดศึกหมู่บ้านเลี้ยวฉูเป็นตายเท่ากันเจ้าสำนักใหญ่พวกนั้นคงไม่ยอมลงมือแน่ท่านอาจารย์ต้องระวังตัวให้มากนะเท่าทางเจ้าเชื่อเรื่องโชคชะตาไหมอาจารย์ข้าบอกว่านี่คือเคราะห์กรรมที่ถูกกำหนดไว้ไม่ว่าอย่างไรก็หนีความตายไม่พ้นในเมื่ออาจารย์ของท่านกล่าวไว้เช่นนี้เหตุใดท่านยังคิดฝืนลิขิตสวนอีกเพราะข้าไม่เชื่อเรื่องโชคชะตาอาจารย์มักบอกว่าลิขิตฟ้าฝืนยากแต่ท่านก็ยังทุ่มเทแรงกายต่ออายุให้ข้าท่านยังฝืนลิขิตสวรรค์เปลี่ยนชะตาให้ข้าได้แล้วเหตุใดข้าจะสลัดโซ่ตรวนแห่งชะตากรรมนี้ไม่ได้ไม่ใช่นะท่านอาจารย์ท่านยังคิดจะทะลวงสวรรค์อีกหรือทะลวงสวรรค์แล้วอย่างไรหากชะตาชีวิตฟ้าลิขิตจริงข้าก็จะขอสู้กับฟ้าดูสักตั้งใช้ฟ้าดินเป็นสนามรบใช้ดวงดาราเป็นคมดาบแม้ร่างต้องแหลกสลายข้าก็ไม่หวาดกลัวชีวิตเช่นนี้ไม่สะใจกว่าหรือข้าเท่าถังแก่แล้วคงช่วยได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นย่าคืนวิญญาณ7 แฉกบนผาเมาควรเก็บได้แล้วของสิ่งนี้มีฤทธิ์อ่อนโยนหมอกจะนำมาสะกดพลังปราณในกายท่านพอดีข้าจะไปเก็บมันมาเดี๋ยวนี้ถือโอกาสอยู่ในเขาทรงบทจิตใจไปด้วยเลยพรุ่งนี้ท่านอาจารย์ยังต้องออกเดินทางพักผ่อนเร็วหน่อยเถอะอาการบาดเจ็บของเจ้ายังไม่หายดีควรพักฟื้นให้ดีรีบกลับห้องไปพักผ่อนเถอะท่านพ่อท่านรู้ทั้งรู้ว่าหมู่บ้านเลี้ยวชูเป็นกับดักของพันมารเหตุใดยังเสนอชื่อเผิงต้าเซิงให้เป็นแม่ทัพกองกำลังพันธมิตรนี่ไม่ใช่การส่งเข้าไปตายหรือทุกสิ่งที่พ่อทำไปก็เพื่อเจ้าทั้งนั้นเพื่อข้าหรือพ่อดูออกว่าตอนนี้เจ้าชอบเขาแต่เขากลับมีชาติกำเนิดต้อยต่ำยากจะคู่ควรกับเจ้าพระพุทธพุ่มทองจึงคู่ควรกับอารามหลวงหากเขาเป็นเพียงรูปปั้นดินเหนียวแม้แต่ตัวเองก็ยังเอาตัวไม่รอดพ่อผลักดันเขาเป็นแม่ทัพแท้จริงแล้วกำลังปูทางให้เขาแต่วันนั้นในงานชุมนุมชาวยุทธท่านพ่อบอกว่าเขาคือทายาทของจอมยุทธเผิงหรือว่านั่นเป็นเรื่องโกหกชิงเอ๋อเจ้าจำคำพ่อไว้เผิงต้าซึ่งจะเป็นใครไม่สำคัญที่ตอนนี้ในใจเจ้ามีเขาหากเขายังไม่รู้ดีช่วยพ่อหุ้มทองให้เขาได้ก็กระชากเขาลงจากแท่นบูชาได้เช่นกันแต่ถึงอย่างไรเผิงต้าเซิงก็เคยช่วยชีวิตข้าไม่สนว่าเขาจะมีฐานะอะไรข้าขอแค่ให้เขาปลอดภัยเหลวไหลวันประลองยุทธเลือกคู่เขากล้าปฏิเสธทางงานแต่งต่อหน้าผู้คนแค่ข้อหานี้ก็พอให้พ่อฆ่าเขาได้100 ครั้งแล้วหากไม่ใช่เพราะในหมู่จอมยุทธหนุ่มเหล่านี้เขายังพอโดดเด่นอยู่บ้างแล้วเจ้าก็มีใจให้เขาเจ้าคิดว่าพ่อจะปล่อยให้เขามีชีวิตจนถึงตอนนี้หรือหากการไปหมู่บ้านลิ่วชูครั้งนี้ข้าถูกคนของพันขมานทำร้ายจะทำอย่างไรนั่นก็คือบททดสอบที่พ่อมีต่อเขาหากเขาทึนรับบททดสอบได้ก็แปลว่าเขามีความสามารถคู่ควรกับเจ้าหากเขาพ่ายแพ้จนถูกฆ่าตายนั่นก็เป็นเพราะเขาดวงไม่ดีคนที่ดวงชะตาอาภัพจะคู่ควรกับลูกสาวแสนดีของหมู่หลงเสียงได้อย่างไรท่านพ่อรีบกลับห้องไปพักผ่อนซะเรียนท่านประมุขพวกเผิงต้าเซิงออกนอกเมืองไปแล้วขอรับชิงเอ๋วสักวันเจ้าจะเข้าใจความหวังดีของพ่อในงานชุมนุมชาวยุทธนี้ทุกคนต่างตบบอกจะกวาดล้างพันขมาราวกับคนแก่คนป่วยทั้งนั้นแถมเจ้าสำนักใหญ่ทั้งหลายต่างก็บอกว่าติดธุระมาไม่ได้สรุปคือเรื่องไปตายพวกเราทำ
และให้พวกเขาแบ่งผลประโยชน์กันไป จะทำตัวเหมือนพระถังซัมจั๋งบ่นพึมพำมาตลอดทาง จะจบไหมเนี่ย ถ้ายังบ่นต่อไป คนของพันขมานจะตายไหม่ข้าไม่รู้ข้าคงต้องตายกลางทางแน่เจ้าจะตายก็ตายไปสิเกตจะมองเจ้าด้วยซ้ำเดิมทีก็ไม่ได้หวังให้พวกเขาช่วยอะไรอยู่แล้ว ช่วยเพิ่มความน่าเกรงขามก็ยังดี ตีนเขาข้างหน้าก็คือหมู่บ้านลิ้วชูแล้ว มีความผิดปกติอะไรไหม ประตูหมู่บ้านปิดสนิทต้นไม้ในหมู่บ้านบทบังสายตายากจะแยกแยะจริงเท็จ เอาอย่างนี้ข้าจะนำคุณบุกเข้าไปก่อน พวกเจ้ารออยู่ที่นี่ รอข้าบุกเข้าไปในหมู่บ้าน พวกเจ้าค่อยตามมาสมทบไม่ได้ ท่านชุดเขานัดพบที่หมู่บ้านลิ้วชูต้องมีแผนการแน่นอนหากบุ่มบามเข้าไปเกรงว่าจะตกเป็นรอง ปล่อยให้คนอื่นเชื่อเชือน แต่พวกเราก็มาถึงแล้ว จะให้วนเวียนอยู่ที่นี่ ตลอดก็ไม่ได้ เอาอย่างนี้แม่นางต้วนเจ้านำคนเฝ้าอยู่บนเขาข้าจะเข้าไปในหมู่บ้านคนเดียว หลังจากสืบรู้ความจริงในหมู่บ้านแล้วข้าค่อยส่งสัญญาณ พวกเจ้าค่อยนำคนไปสมทบ ไม่ได้มันอันตรายเกินไป หากท่านชุดขาวอยู่ในหมู่บ้าน เจ้าเข้าไปคนเดียวมิใช่การรนหาที่ตายหรือ ต้องมีคนเอาตัวเป็นเหยื่อล่อเพื่อสืบความจริง แต่ว่าไม่มีแต่ว่าแล้วพี่ถังพี่เซียวพวกจะนำคนเฝ้าอยู่บนเขา หากไม่มีสัญญาณจากข้าห้ามมู่วามเด็ดขาด เซียวเจ้านำสิทธิ์สำนักเรารออยู่ที่นี่ ข้าจะเข้าไปสืบให้รู้แน่ เข้าใจแล้วแม่นางระวังตัวด้วย หมู่บ้านเลี้ยวชูนี้ทำไมดูเหมือนหอนางลม พวกเราคงไม่ได้มาผิดที่ใช่ไหม เดินทางเหน็ดเหนื่อยนายท่านเตรียมงานเลี้ยงต้อนรับไว้แล้ว โปรดตามข้ามาแขกผู้มีเกียรติทั้งสองเชิญตามสบาย อีกสักครู่นายท่านจะมา หมู่บ้านเลี้ยวชูนี้มีความลับซ่อนอยู่จริงๆหอเจินชุยซ่อนอยู่ข้างในนี้เอง เข้ามาแล้วทำไมข้าไม่รู้สึกถึงจิตสังหารเลย แต่กลับรู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกไป ระวังตัวไว้ก่อน คุณชายเผิงสบายดี หรือจากกันวันนั้นที่รถบุปผาข้าคิดถึงท่านทุกวันเลยนะ นี่ก็ครึ่งค่อนวันแล้ว ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลย คงไม่ได้เจอเรื่องยุ่งยากอะไรหรอกนะ แม่นางมู่เจ้าไม่ต้องกังวลด้วยวันหยุดของพี่น้องข้าต่อให้เจอเรื่องยุ่งยากอะไร ก็ไม่มีทางทำอะไรไม่ถูกแน่อีกอย่างแม่นางต้นก็อยู่ด้วยไม่ใช่ ไม่น่าจะมีเรื่องวุ่นวายอะไรหรอก หากไม่ต้องดูแลสิทธิ์ในสำนัก ข้าคงไปกับแม่นางตั้งนานแล้ว จะได้ไม่ต้องมายืนทื่ออยู่ที่นี่ แม่นางมู่พูดถูกที่สุดไม่เหมือนบางคน นอกจากดีแต่ปากก็ไม่มีอะไรดีเลย ไอ้หน้าขาวเจ้าว่าใคร ใครตอบรับข้าก็ว่าคนนั้นแหละ ออกมาดวลกันสิหุบปากถ้ายังเถียงกันข้าจะเย็บปากพวกเจ้าทั้งสองคนเลย ท่านหัวเราะอะไรข้าจำได้ว่าตอนเจอกันครั้งก่อน ข้างกายคุณชาย คือแม่นางน้อยที่น่ารักน่าเอ็นดู แต่ตอนนี้กลับเปลี่ยนเป็นจอมยุทธหญิงที่ห้าวหาญไม่คิดว่าคุณชายจะดูเป็นคนซื่อสัตย์ที่แท้ก็เป็นบุรุษมากๆที่ทิ้งขว้างสตรีเจ้าพูดเหลวไหลอะไร ขอเพียงเจ้ายอมสวามิภักดีต่อท่านผู้สูงส่ง อยากได้สาวงามกี่คนก็ย่อมได้ งั้นเจ้าลองบอกมาสิ ท่านผู้สูงส่งของเจ้า อยากให้เจ้าพูดอะไรบ้าง ตอนนี้ยุทธภพแต่ละสำนักต่างมีแผนร้าย มีแต่ความเสื่อมทราม
คุณชายมีพรสวรรค์ล้ำเลิศคงไม่อยากเลือกแล้วกับผู้คนต่ำช้าท่านผู้สูงส่งช่วยคุณชายขจัดขวากหนามบนบัลลังก์ได้ รวมทุกสำนักในยุทธภาพเป็นหนึ่ง สนับสนุนคุณชายให้เป็นผู้นำชาวยุทธอย่างแท้จริง แล้วข้อแม้ล่ะ ข้อแม้ง่ายมาก คุณชายเพียงแค่ยอมก้มหัวให้ กราบท่านผู้สูงส่งเป็นอาจารย์ จากนี้ยุทธภาพจะสมบัติสุข ท่านผู้สูงส่งของเจ้า อยากให้ข้าเป็นหุ่นเชิดที่คอยทำตามคำสั่งละสิ คุณชายล้อเล่นแล้ว ด้วยพลังของท่านประมุขข้ารวมยุทธภาพเป็นหนึ่ง ก็แค่เรื่องของเวลา สนับสนุนให้ท่านขึ้นเป็นใหญ่ เพื่อเห็นถึงความสามารถของคุณชาย ปรารถนาผู้มีความสามารถ แล้วท่านประมุขของเจ้ารู้หรือไม่ ข้าจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน เหลือเวลาอีกไม่ถึง1 เดือน คุณชายคิดว่าตนเองชีพจรขาดแต่กำเนิดจริง ๆ และหนีความตายไม่พ้นจริง ๆ หรือ เจ้ารู้อะไรมา ท่านประมุขเคยกล่าวไว้ ชะตาของท่านยังไม่ถึงกาดขอเพียงท่านยอมทำตาม ท่านประมุขจะช่วยรักษาโรคชีพจรขาดให้หายขาด เสยสุขชั่วชีวิต ท่านประมุขของเจ้าเป็นใครกันแน่ เรื่องนี้ข้าเองก็อยากรู้มากกว่าคุณชายเสียอีก ตัวข้าเข้ามาอยู่หอเจินชุรี่ตั้งแต่อายุ 14 ก็ไม่เคยเห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของท่านประมุขเลย ขอเพียงท่านตกลงรับเงื่อนไขของท่านประมุข ท่านก็จะได้เป็นผู้นำยุทธภาพที่อยู่เหนือผู้คนทั้งปวง และยังหลุดพ้นจากชะตากรรมอันโหดร้ายได้ ลองคิดดูสิว่าสำหรับท่านแล้ว ในโลกนี้ยังมีเงื่อนไขที่ดีกว่านี้อีก หรือฟังดู ล่อใจดีจริง ๆ เช่นนั้น ถือว่าท่านตกลงแล้ว ตรงกันข้ามต่างหาก เผิงต้าเซิง เจ้ารู้หรือไม่ว่าจุดจบของการปฏิเสธท่านประมุขมีเพียงความตายเท่านั้น ข้าเป็นคนที่ใกล้ตายอยู่แล้ว หากก่อนตาย ได้สสางความแค้นกับศัตรู ข้าก็ถือว่าคุ้มแล้ว ไม่รู้ดีชั่ว เช่นนั้นก็อย่าหาว่าข้าไร้ปราณี ขืนเป็นแบบนี้ต่อไป พวกเราคงต้านไว้ได้ไม่นาน เจ้าไม่ทันสังเกตหรือ แขกรอบข้างเหมือนจะมองไม่เห็นพวกเราเลย แปลกประหลาดจริงๆ เดี๋ยวข้าจะเบี่ยงเบนความสนใจพวกเขา เจ้าคอยหาจังหวะลงมือ ฝีมือแค่นี้ยังริอ่านดิดผิดกลับไปเลี้ยงลูกที่บ้านเถอะ แม่นางมูข้ารู้ว่าเจ้าใจร้อน แต่เจ้าอย่าเพิ่งใจร้อนไปเลย จริงด้วยแม่นางมูหากเจ้าไม่อยู่สิทธิ์พันเบิร์นพิษก็จะร้ายผู้นำหากพวกเพรนคามานฝ่าวงล้อมออกมาได้ พวกเราคงรับมือไม่ทันแน่ สิทธิพันธ์เป็นพิษฟังคำสั่ง ขอรับ ต่อจากนี้พวกเจ้าต้องฟังคำสั่งนายน้อยถัง เข้าใจหรือไม่มิได้มิได้ แม่นางมูกฎพรบเป็นพิษมีเยอะกว่าอาวุธลับสำนักถังเสียอีกข้าเป็นคนนอกจะกล้าสั่งการสุ่ม4สุ่ม5ได้อย่างไร นี่ก็ไม่ได้ นั่นก็ไม่ได้ เช่นนั้นพวกเจ้าว่าควรทำอย่างไร ข้าไปเองข้าจะเข้าไปสอดแนมในหมู่บ้านเอง จากนั้นพวกเจ้ารอสัญญาณจากข้าค่อยตามไป จะไหวหรือแม่นางมูมิต้องกังวล เรื่องต่อสู้ข้าคงสู้ไม่ได้ แต่หากเป็นเรื่องวิ่งหนีแล้วก็ข้าถือเป็นที่หนึ่งเลยล่ะ หากปล่อยให้เขาแย่งความดีความชอบในการปราบพารุขมานไปได้สำนักถังของเรามิเท่ากับมาเสียเที่ยวหรอกหรือ จะทึมสองคนนี้เป็นคู่กัดกันเสียจริง
เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรเผินต้าเซิงเจ้าคงไม่ได้คิดจะมุดหัวหนีหรอกนะ ตอนนี้เอาอย่างไรดี คงต้องลองเสี่ยงดู แม่นางสูเล่นอะไรไม่เล่น ดันมาเล่นของฝังศพพวกนี้ ไม่กลัวโชคร้ายติดตัวหรืออย่างไร พวกเจ้ามองวิชาลวงตาหลิงหลงของข้าออกได้อย่างไร เมื่อครู่ตอนแม่นางต้นตะวัดกระบี่เชื่อลำคอไร้ซึ่งรอยเลือดแม้แต่น้อยข้าจึงมั่นใจว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่มนุษย์แน่นอนคาดว่าตั้งแต่พวกเราก้าวเข้ามา และได้ยินเสียงพินก็คงตกอยู่ในแดนลวงตาของเจ้าแล้วสินะสิ่งที่เห็นและได้ยินล้วนเป็นภาพลวงตา ในเมื่อพวกเจ้ามองร่องรอยออกแล้ว เรารู้ได้อย่างไรว่าวิชาลวงตาของข้าแพ้ไฟ วิชาลวงตาเป็นชาตุจัดอยู่ในทาตุหยินต้องอาศัยไอ้น้ำเพื่อก่อตัว จึงเกรงกลัวการถูกแผดเผาจากเปลวเพลิงและลานบ้านของเจ้าก็มีเสียงน้ำไหลเอื้อยคงอาศัยไอ้น้ำเหล่านี้มาเสริมค่ายกลลวงตาเป็นแน่ คุณชายปราดเปรื่องยิ่งนักข้าเลื่อมใสจริงๆ แต่วิชาลวงตาของข้าไม่เคยทำร้ายใคร เป็นเพียงการใช้ความโลภโกรธหลงของมนุษย์ ย้อนกลับไปทำร้ายตัวพวกเขาเองก็เท่านั้นสูเย่เย่เจ้าใช้ชื่อเสียงของนางโลมเจินชวี่ล่อลวงจอมยุทธเข้ามาในหมู่บ้าน จากนั้นใช้วิชาลวงตาสะกดจิตใจพวกเขา เพื่อนำมาเป็นพวกพ้องของตนทำให้ผู้คนต้องบ้านแตกสาแหลกขาดไปเท่าไรแล้ว วิธีการต่ำช้าเยี่ยงนี้ เจ้ายังกล้าพูดว่าไม่เคยหลอกลวงใครอีกหรือ ช่างเป็นแม่นางที่ฝีปากกล้าเสียจริง แต่พวกเจ้าคิดว่าทำลายค่ายกุลลวงตาของข้าได้ และจะออกไปจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัยงั้น หรือคุณชายเผิงไม่เจอกัน เพียงไม่กี่วัน ดูหล่อเหลาขึ้นเป็นกองเลยนะ หญิงแก่อย่างข้าชักจะชอบเจ้ามากขึ้นแล้วสิ ชอบข้ามากขนาดนั้นเชียวเช่นนั้นมาเป็นผีใต้คมดาบข้าดีหรือไม่เล่า ไอ้หนูเดี๋ยวข้าจะจับเจ้าทำเป็นหุ่นเชิดโสดที่ข้าภูมิใจที่สุด ถึงตอนนั้นดูสิว่าปากเจ้าจะยังเก่งอยู่อีกหรือไม่นางเท่าปีศาจวันนี้ข้าต้องเอาชีวิตเจ้าให้ได้ เพื่อล้างแค้นให้อาจารย์ข้านางเด็กอ้วนดีปากดีไม่เบานี่ อาจารย์ผีตายโหงของเจ้า ตอนคุกเข่าอ้อนวอนขอชีวิตต่อหน้าท่านประมุขยังดูว่านอนสอนง่ายกว่าเจ้าเยอะเลย รับความตายซะ มารดาบหลัวชาอยู่ไหน ให้มันใส่หัวมารับความตาย หมู่บ้านนี้แปลกพิลึกนัก เดินมาตั้งนานทำไมไม่เห็นแม้แต่เงาคน เห็นสิแปลก เมื่อครูข้าให้เจ้าเข้าทางประตูหน้า เจ้าก็ไม่ดึงดัน จะเข้าทางประตูหลังหลงทางใจเจ้าหรือยัง จะพูดจาอะไรเช่นนี้ เข้าทางประตูหน้าเกรกปานนั้น พวกพันขมานไม่ได้ตาบอดนะมิเท่ากับรนหาที่ตายหรือนายน้อยทั้งพูดมีเหตุผล เช่นนั้นเจ้าลองพูดมาสิ พวกเราตอนนี้ควรทำเช่นไร แผนการในตอนนี้แยกย้ายกันไป คือยอดกลยุทธ์หากพบสิ่งผิดปกติ ให้ผิวปาก3 ครั้งเป็นสัญญาณ เพียงแต่ต้องระวังตัวให้ดี หากพบอุบาย พี่เซียว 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 แม่นางต้วน ลำพังเจ้าเนี่ยนะ อาจารย์เจ้าแล้วอย่างไร ก่อนตายยังคุกเข่าอ้อนวอนพันขมันเรา ให้ปล่อยพลังเบญพิษของพวกเจ้าไป
สภาพนั้นไม่ต่างอะไรกับหมาข้างถนนข้าจะฆ่าเจ้า อาจารย์เจ้าก่อนตายยังโดนพิษกัดกระดูกของข้า ข้าเห็นกับตาว่า เขานอนอยู่บนพื้น ดิ้นทุรนทุรายไปทั่ว เอาไว้ว่าภายใน ถูกกูของข้ากัดกิน จนกลายเป็นแอ่งเลือด ก่อนตายยังร้อง ให้อ้อนวอนข้า ให้เราเว้นชิงหย่าเราเว้นชิงหย่าช่างน่าสมเพชยิ่งนัก ชิงหยาวหากอาจารย์พบภัยพิบัติในการเดินทางครั้งนี้ หวังว่าเจ้าจะปกป้องพรานเบินพิษให้ดี ปกป้องบ้านของพวกเราให้ดี ชิงหยาวหากพบศัตรูแกร่งยิ่งต้องตั้งสติให้มั่น จึงจะรอดพ้นจากวิกฤตได้ วันนี้ข้าจะพาเจ้าไปหาเขา เจ้า เลื่อนขั้นแล้วหรือ ต้องขอบคุณเจ้า ข้าถึงเลื่อนเป็นขั้น4ได้ กระบี่นี้ข้าทวงคืนให้อาจารย์ข้า กระบี่นี้ข้าทวงคืนให้สิทธิ์พันเบิร์นพิษที่ถูกพวกเจ้าฆ่าตาย กระบี่นี้ข้าทวงคืนให้ชาวยุทธนับหมื่นนับพันที่ถูกพันขมันทำร้าย ท่านอาจารย์ข้าแก้แค้นให้ท่านแล้ว ในที่สุดเจ้าก็ยอมปรากฏตัว ก็แค่ผู้หญิงตายไปคนหนึ่ง ไม่เห็นน่าใส่ใจ แต่ผู้หญิงคนนั้นใจเด็ดไม่เบา นางใกล้ตายยังปกป้องเจ้า จุดจบมีเพียงความตาย ข้าจะต้องสับเจ้า ให้แหลกเป็นชิ้นๆ